Dior Men 2026 โชว์ที่ไวรัลทะลุพันล้านวิวในวีคเดียวแต่คลิปนี้จะไม่ได้มารีวิวแค่เสื้อผ้าว่าใครใส่อะไรราคาเท่าไหร่เพราะโชว์นี้มันลึกกว่านั้นมากโชว์ที่น่าจับตามองที่สุดในครึ่งปีนี้ระดับตัวท็อปทั้งวงการแฟชั่นก็มาดูโชว์นี้ครอบครัว LVMH เจ้าของ Dior ก็มากันเกือบทั้งตระกูลแต่เบื้องหลังไวรัลคือเดิมพันใหญ่โชว์นี้อาจจะพลิกเกมของ Dior และ LVMH ทั้งเครือเลยก็ได้ I'm listening เพราะตอนนี้ตลาดลักชัวรี่ซบเซาหนักมาก LVMH ยอดตกลง 5% คิดเป็น 512 ล้านยูโร Dior ยอดตกลง 4%ยุคนี้ถ้าจะเล่นสูตรเดิมๆก็เอาไม่อยู่ละ LVMH ก็เลยเปิดไพ่ใหม่ดึงโจนาธานแอนเดอร์สันดีไซเนอร์ที่สร้างชื่อให้โลเอเวดังระดับโลกและนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ Dior ที่ดีไซเนอร์คนเดียวได้อำนาจคุมทั้งแบรนด์ทั้งฝั่งผู้ชายผู้หญิงกูตู Dior ยุคใหม่เริ่มต้นที่โชว์นี้แล้วโลโก้ใหม่เกี่ยวอะไรกับโชว์นี้หาคำตอบได้ในคลิปนี้จ้าบางคนดูโชว์นี้แล้วก็สงสัยว่านี่คือ Dior หรอไม่คุ้นเลยแต่ Dior กว่านี้ไม่มีอีกแล้วเพราะมีที่มาจากดีไซน์ของมิสเตอร์ Dior ยุคก่อตั้งแบรนด์และแรงบันดาลใจของเขาจากแฟชั่นชนชั้นสูงในศตวรรษที่ 18ที่โจนาธานเอามาฟลิปพลิกแพงให้เข้ากับคนยุคนี้ถึงยุคนั้นยังไม่มีเสื้อผ้าผู้ชายแต่โจนาธานก็ฟลิปเดสกูตูให้เป็นลุคนี้ได้ระบายซ้อนกันของเดสถูกแบ่งเป็นดีเทลด้านข้างของขาสั้นคาร์โก้ที่มองด้านหน้าเนี่ยเหมือนจะชิลแต่ว่าใช้ผ้าถึง16 เมตรเย็บซ้อนกันอย่างปราณีตพอแมทช์กับบาแจ็คเก็ตกลายเป็น Dior New Look เวอร์ชันอัปเดตดีไซน์ดูเฟรชขึ้นแต่ยังเก็บทรงนาฬิกาทรายของ Dior New Look เหมือนเดิมเป๊ะหรือเวสกับโบว์ไทที่ปกติให้ฟิลคุณชายขุนนางแต่พอโจนาธานฟลิปให้สตรีทขึ้นเวสใช้ผ้าปักสีจี๊ดแมทช์กับกางเกงทรงแบ็กกี้ชิลๆก็ได้ฟิลเด็กวัยรุ่นชอบฟังเพลงฮิปฮอปเอาเสื้อผ้าปูมาแมทช์ใหม่ไหมตรงกับที่โจนาธานเคยพูดไว้เลยว่าอยากให้คอลเลกชันนี้เล่าเรื่องเด็กวัยรุ่นเปิดตู้ Dior ยุคก่อนแล้วหยิบของที่ชอบมาใส่ง่ายๆแค่นั้น Dior ก็ยังเป็น Dior แต่อดีตกำลังถูกเล่าใหม่ผ่านสายตาของเจนนี้ลองคิดดูนะว่าถ้าแบบเด็กยุคนี้เอาเสื้อจากตู้ขุนนางฝรั่งเศสมาใส่ในสไตล์ตัวเองจะออกมาเป็นยังไงเป็นแบบนี้ไงเสื้อสไตล์นายพลฝรั่งเศสถูกปรับทรงให้เสกสบายขึ้นแมทช์กางเกงลำลองกับสนีกเกอร์หรือเวสแบบคลาสสิกที่จับคู่กับกางเกงขาสั้นใส่ง่ายแบบ everyday look ได้อย่างเวสสีม่วงพาสเทลอันเนี้ยคลาสมากนะใช้ผ้ามอเรผ้าทอฝรั่งเศสโบราณที่มิสเตอร์ดิออร์รักแล้วก็ใช้ในงานดีไซน์บ่อยมากผ้าเล่นแสงได้แต่บอบบางเลยตัดเย็บยากมากสวมทับกับสเวตเตอร์ลายดอกไม้เล็กๆให้กลิ่นเฟมินีนนิดๆเหมือนภาพรวมโทนสีโชว์นี้เลยที่มีความพาสเทลแอนเลยนึกถึงหนังมารีอองโตเนตของโซเฟียคอปลาที่เอาวางฝรั่งเศสมายำใหม่ให้สนุกขึ้นแบบหรูแต่ซ่าชุดอลังแต่ใส่รองเท้าคอนเวิร์ตมีความเป็นกบฏสีพาสเทลเหมือนไวป์ Dior คอลเลกชันนี้ที่เอาสีพาสเทลหรือลายดอกไม้ที่คนเคยมองว่าเป็นของผู้หญิงพอมาอยู่ในโชว์ก็ตรงกับไมซ์เซ็ตคนยุคนี้เลยที่แฟชั่นไม่จำกัดเพศแล้วแต่งอะไรก็ได้ที่อยากแต่งเพราะวัยรุ่นยุคนี้มีเทสไม่จำเป็นต้องเป๊ะต้องเพอร์เฟกต์ชายเสื้อไม่ต้องเรียบร้อยก็ได้รองเท้าก็ไม่ต้องผูกเชือกก็ได้ที่เห็นไม่ได้ลืมนะแต่ว่าตั้งใจไม่ผูกอย่างลุคนี้คล้ายคนรีบแต่งตัวออกจากบ้านไหมแต่พอสังเกตดีๆก็ไม่เซอร์จัดนะเพราะแมทช์กับไอเทมเนียบๆอย่างโบว์ไทคอล่าที่เย็บมือทั้งอันคีย์พีซคอลเลกชันนี้ที่ได้แรงบันดาลใจจากแฟชั่นชนชั้นสูงฝรั่งเศสเช่นกันพอไม่ต้องคีปลุคให้เพอร์เฟกต์เสื้อพับแขนไม่เท่ากันกางเกงพับขาไม่เท่ากันเหมือนหลายลุคในโชว์ที่ตั้งใจให้ดูเหมือนแต่งตัวไม่เสร็จลุครวมๆเลยดู effortless ทำให้ Dior ดูเรียวขึ้นเป็นรันเวย์ที่ใส่ได้จริงเหมือนกูตูลากแตะที่เอากางเกงตัวเดียวกับที่ใช้เปิดโชว์มาแมทช์แบบแคชชัวลไม่สนกฎแฟชั่นลักชูที่ต้องหรูต้องเป๊ะเสื้อผ้าคอลเลกชันนี้ดูเผินๆเหมือนจะเรียบแต่จริงๆซ่อนความหรูผ่านงานคราฟต์ที่แน่นมากที่ต้องสังเกตดีๆถึงจะเห็นกางเกงสีพื้นๆแต่ใช้เทคนิคกูตูผ้าก็ต้องดีไซน์ใหม่หมดต้องมองใกล้ๆถึงเห็น textures อย่างโค้ดตัวนี้เห็นจุดสีขาวเล็กๆไหมอันนี้คือใช้ได้ปักจุดต่อจุดให้เป็นตารางถี่ๆปักแบบตาแตกที่ดูผ่านๆอาจจะไม่เห็นโจนาธานบอกว่าไม่อยากให้ดูตะโกนว่าว้าวนี่ใช้เวลา 3,000 ชั่วโมงทำเลยนะแต่อยากให้ความเนียบช่วยเล่าวิธีที่เสื้อผ้าถูกทำขึ้นมาแทน
เป็นความละเมียดที่อาจไม่มีใครเห็นแต่ทุกขั้นตอนคือความใส่ใจเหมือนภาพของชาแดงที่โจนาธานยืมมาแสดงในโชว์และใช้เป็นแรงบันดาลใจศิลปินฝรั่งเศสที่เห็นความพิเศษในของธรรมดาอย่างผลไม้แก้วน้ำเจกันแล้วถ่ายทอดด้วยความปราณีตใส่ใจทุกฝีแปรงทุกแสงเงาจนกลายเป็นงานศิลปะที่มีมูลค่ามากมูดของคอลเลกชันนี้เลยตรงกับสิ่งที่ดิออเขียนถึงภาพของชาแดงว่า modest yet beautiful เลยต่างจากดิออยุคก่อนโลโก้เล็กลงตะโกนน้อยลงจากเน้นโชว์ให้คนอื่นมองเป็นรู้เองว่ามีค่าจากโลโก้เก่าที่ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่หมดดูเด่นชัดมีพลังเป็นโลโก้ใหม่ตัวพิมพ์เล็กดูซอฟต์ลงเบาลงตรงกับดิเรกชันใหม่ดิออเพราะโจนาธานกำลังฟลิปความหมายลักชูรี่ของดิออให้มีมิติที่ลึกขึ้นผ่านเรื่องราวและงานคราฟต์ทั้งหมดนี้คือพิมพ์เขียวของดิออยุคใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นรอดูกันยานี้ว่าโจนาธานจะฟลิปดีไซน์ฝั่งผู้หญิงออกมาแบบไหนและนี่คือ Ants Lane ช่องที่มาถอดรหัสแฟชั่นศิลปะแบรนด์แบบเข้าใจง่ายแต่ไม่ผิวเผินถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ไปเมาส์กับเพื่อนแล้วมาคอมเมนต์คุยกันหน่อยว่าคิดยังไงกับโชว์นี้หรือถ้าอยากให้แอนน่ะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแฟชั่นศิลปะแบรนด์ก็มาเมนทิ้งมาได้นะแล้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์แนวนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดชอบคลิปสั้นๆแอนมีทำคลิป1 นาทีย่อยเทสให้เก็ตง่ายบนแอปดำกับแอปชมพูตามด้านนี้ค่ะAnts Lane ย่อยเทสให้เก็ตง่ายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ